โครงการเครือข่ายสเต็มศึกษานะครับผลงานที่สเต็มที่เราได้รับรางวัลถึงระดับประเทศและระดับชาติก็คือเครื่องบินนะครับส่งเสริมการแข่งขันเครื่องบินพลังยางเครื่องบินเล็กนะครับซึ่งเราได้รับเพื่อพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ2 ปีซ้อนแล้วก็เด็กเราได้ไปดูงานที่สิงคโปร์ด้วยนะครับสำหรับเด็กชมรมเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าชมรมกระปุกลุกได้มีการฝึกฝนเด็กนะครับในการเล่นเครื่องบินบังคับควบคู่ไปกับการสอนวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับแล้วก็มีชมรมเกี่ยวกับในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะครับเพื่อที่จะบริการชุมชนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเราพัฒนาในเรื่องของโดรนในการถ่ายภาพมุมสูงและก็เด็กในการตัดต่อวิดีโอทั้งมุมล่างและมุมสูงในการออกบริการชุมชนนะครับอันนี้ก็เป็นถ้วยรางวัลพระราชทานส่วนหนึ่งนะครับใน6 ใบซึ่งได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเมื่อเราไปแข่งขันในเรื่องของอากาศยานบังคับนะครับที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครับเราเริ่มแข่งขันตั้งแต่ปี 2557 58 แล้วก็ 59เราได้รับรางวัลรวมกันทั้งหมดเนี่ย6 รางวัลครับอันนี้เป็นรางวัลที่เราได้รับปีล่าสุดนะครับปี 2560 นะครับได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับซึ่งเด็กได้รับรางวัลเนี่ยก็คือนายนนทวัฒน์ฤทธิ์ศรีนะครับซึ่งเป็นเด็กที่ทำเกี่ยวกับเครื่องบินจำลองวิทยุบังคับในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ซึ่งในปัจจุบันเด็กก็สามารถที่จะออกไปบริการชุมชนได้เองโดยที่ครูไม่จำเป็นต้องไปควบคุมก็ได้ครับแต่ในส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องไปดูแลเด็กผู้ไปด้วยครับถ้าเราไปได้ครับอันนี้ก็เป็นผลงานส่วนหนึ่งของเด็กนะครับที่เรียนรู้ในหลักสูตรนะครับแล้วก็เป็นเด็กในชมรมที่เราได้ทำขึ้นมานะครับซึ่งเด็กก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของอากาศพลศาสตร์ผ่านการสร้างเครื่องบินเล็กนะครับโดยหลักการพลศาสตร์เนี่ยเด็กก็จะได้มองเห็นภาพจริงๆเลยว่ามันเกิดแรงกระทำยังไงนะครับซึ่งเด็กจะได้มองเห็นภาพจากวิทยาศาสตร์ที่มันเป็นนามธรรมให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับจากนั้นเราก็จะมาประยุกต์หลักการทางวิทยาศาสตร์เหล่านี้นะครับมาสร้างเครื่องบินในรูปแบบต่างๆอย่างเช่นเป็นรูปปลาที่มันบินได้หรือเป็นรูปลวดราชรถที่มันบินได้นะครับซึ่งเด็กเหล่านั้นก็จะอาศัยจินตนาการแล้วก็ประยุกต์กับความรู้ทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยด้วยครับแนวคิดในการจัดการเรียนรู้เนี่ยผมใช้แนวคิดเกี่ยวกับทฤษฎี constructionism นะครับโดยสร้างรูปแบบโมเดลแห่งการเรียนรู้ขึ้นมาในการสอนเด็กนะครับก็คือใช้โมเดล Plane Learning Process แล้ว Plane ก็คือ PLANE นะครับ P ก็คือย่อมาจากคำว่า play คือการเล่นนะครับ L ก็คือเมื่อเล่นแล้วเราก็จะเกิด L ขึ้นมาคือการ learning คือการเรียนรู้นะครับแล้วจะเกิดตัวอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเมื่อเรียนรู้แล้วก็จะเกิดตัว A ขึ้นมาคือ apply คือการนำไปประยุกต์ใช้ครับแล้วหลังจากประยุกต์ใช้แล้วนะครับเด็กก็จะเกิดตัว N ขึ้นมานะครับตัว N นั่นก็คือ narrative นะครับ narrative เนี่ยก็คือการเอาความรู้ไปเผยแพร่นะครับเผยแพร่ความรู้ให้กับหน่วยงานต่างๆหรือว่านำไปประยุกต์การสอนต่างๆเด็กก็จะเป็นวิทยากรช่วยครูด้วยเวลาไปเผยแพร่ผลงานนะครับแล้วก็ E นะครับ E เนี่ยก็คือตัวอีกตัวหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นมาตัวสุดท้ายก็คือเราเรียกว่าประสบการณ์นะครับหรือ experiential นะครับเด็กเอาประสบการณ์ตรงนี้นะครับไปใช้ในการต่อยอดองค์ความรู้ซึ่งจะเป็นองค์ความรู้ที่ติดตัวเด็กได้นานที่สุดนะครับสำหรับเครื่องบินตัวนี้นะครับเป็นเครื่องบินที่อาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์อีกอันหนึ่งนะครับก็คือหลักการของแมกนัตเอฟเฟกต์ซึ่งเด็กเป็นคนหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาออกแบบแล้วก็สร้างเองนะครับเป็นรูปราชรถนะครับตัวนี้จะไม่เหมือนปีกเครื่องบินทั่วไปนะครับซึ่งอาศัยหลักการก็คือหลักการเมื่อตรงกลมเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ไปในอากาศมันจะหมุนได้เองนะครับพอหมุนได้เองปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการกวักอากาศไปข้างหลังทำให้อากาศไหลผ่านด้านบนเนี่ยหมุนเร็วขึ้นด้านล่างหมุนช้าลงทำให้เกิดความแตกต่างของความดันอากาศขึ้นทำให้เกิดเป็นแรงยกซึ่งใช้แทนปีกเครื่องบินได้นะครับอันนี้ทำให้เราได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานรางวัลชนะเลิศจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในการแข่งขันเครื่องบินจำลองวิทยุบังคับเนี่ยทำให้เด็กเราสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปได้หลายๆทางสร้างอาชีพด้วยนะครับอย่างเช่น
เด็กหลายๆคนนะครับบางคนก็จะไปถ่ายภาพมุมสูงนะครับไปเป็นช่วยเหลือผู้สื่อข่าวบ้างครับอย่างเช่นเด็กบางคนก็จะไปทำงานอยู่กับสถานีโทรทัศน์อย่างเงี้ยครับอย่างเช่นสถานีโทรทัศน์ PPTV ขณะนี้เราก็ส่งเสริมในเรื่องของสเต็มศึกษาเนี่ยเข้าสู่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แล้วก็การงานอาชีพเทคโนโลยีต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เด็กได้คิดสร้างสรรค์ออกแบบแล้วก็ลงสู่การปฏิบัติในการฝึกทักษะการทำงานต่างๆด้วยนะครับอันนี้รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลระดับประเทศนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องบินพลังยางเครื่องบินเล็กนะครับแล้วก็สามารถเป็นตัวแทนของสม36และของจังหวัดพะเยาเราไปแข่งขันระดับประเทศนะครับได้รับรางวัลเหรียญทองแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพรับพระราชทานรางวัลแล้วก็ได้เป็นตัวแทนของประเทศไปดูงานที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ2 ปีซ้อนนะครับ